อะไรคือสัญญาณของการติดเชื้อหลังผ่าตัดปลูกผมนะคะ4สัญญาณนะคะที่คนไข้สามารถจะสังเกตตัวเองได้ข้อที่1ก็คือเรื่องของความเจ็บปวดนะคะถ้ามีการเจ็บปวดที่มากผิดปกติให้สงสัยไว้นะคะว่าอาจจะมีปัญหาข้อที่2ก็คืออาการบวมนะคะแต่ว่าถ้าหลังจาก 3-5 วันแล้วยังไม่ยุบบวมสักทีเนี่ยว่าแผลก็อาจจะมีปัญหาได้อันที่3ก็คือเรื่องอาการไข้ถ้าเราเริ่มมีไข้นะคะขั้นเนื้อขั้นตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงหลังผ่าตัดใหม่ๆหรือว่าหลายๆวันผ่านไปแล้วให้สงสัยนะคะว่าอาจจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นหรือไม่อันที่4นะคะก็คือสีของแผลด้วยนะคะถ้าสีของแผลเนี่ยมันแดงมากผิดปกติให้เราคิดไว้ว่ามันอาจจะมีปัญหาให้รีบกลับไปพบแพทย์ค่ะ